ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจและผิวรอบดวงตาคือสิ่งแรกที่บอกอายุเราได้อย่างชัดเจนแต่วันนี้มีโปรแกรมที่จะช่วยลดปัญหาผิวหย่อนคล้อยริ้วรอยรอบดวงตาให้กลายเป็นความสดใสเปล่งประกายทางเลือกสู่ทางออกในการดูแลผิวรอบดวงตาให้ดูสุขภาพดีโดยไม่ต้องผ่าตัดสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Prima Talk นะคะรายการที่นำเสนอเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจนะคะไลฟ์สไตล์และนวัตกรรมเพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโปรแกรมการดูแลผิวรอบดวงตาที่เรียกว่า Lovely Eye Reborn Program นะคะซึ่งโปรแกรมนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อดูแลปัญหารอบดวงตาโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นร่องลึกใต้ตานะคะความหย่อนคล้อยรวมไปถึงริ้วรอยแห่งการเวลาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะดิฉันสุธิดาการจนะกันติกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะเราได้รับเกียรติจากแพทย์แห่ง Lovely Eye and Skin Clinic ทั้งสองท่านนะคะที่จะมาพูดคุยกับเราท่านแรกนะคะแพทย์หญิงรันทริมาแสงประทีปทองคุณหมอบิวค่ะสวัสดีค่ะท่านต่อมานะคะนายแพทย์วิภาคสุภัทระพงกุลค่ะสวัสดีครับทั้งสองท่านนะคะมีประสบการณ์ในการดูแลปัญหาผิวรอบดวงตานะคะท่านทั้งสองจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับเราในวันนี้นะคะหลากหลายคำถามที่นี่มีคำตอบค่ะอยากให้คุณหมอนะคะกล่าวถึงจุดเริ่มต้นนะคะของการมาร่วมงานกับ Lovely Eye and Skin Clinic นะคะว่าเป็นอย่างไรและอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเชื่อมั่นในแนวทางของคลินิกนี้คะเริ่มจากที่คุณหมอบิวก่อนค่ะค่ะก็คือตอนแรกนะคะหมออยู่ในวงการของเอสเตติกอันนี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วก็เห็นหมอลวงข้าว Lovely Eye Clinic อันนี้ค่ะมาตลอดเลยตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการจนมีเพื่อนหมอหลายๆท่านก็คือแนะนำมาเพื่อมาทำงานในที่นี่ด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าคุณหมอลวงข้าวเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของรอบดวงตาเป็นหลักเราก็เลยอยากมาเรียนรู้เทคนิคพิเศษของที่นี่ด้วยว่าการดูแลรอบดวงตาเนี่ยที่เพิ่มจากประสบการณ์ที่เราเคยมีนะคะจะมาช่วยตรงนี้ได้บ้างมากน้อยแค่ไหนคะแล้วทางด้านคุณหมอหมิงล่ะคะของผมเนี่ยก็คล้ายๆกับคุณหมอบิวเลยครับว่าเราอยู่ในวงการนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยอยากจะโฟกัสในจุดที่เข้ามาให้สเปซิฟิกอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นคุณหมอรวงข้าวแกเนี่ยโฟกัสที่รอบดวงตาเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจากที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในวงการเอสเตติกเหมือนคุณหมอบิวแล้วเราก็อยู่กันมาสักพักนึงแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าเราต้องสโคปให้เล็กลงแล้วก็โฟกัสให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วด้วยความที่ชื่อของคุณหมอรวงข้าวเนี่ยสมัยต้องพูดว่าแกดังเรื่องตาจริงๆเราก็เลยอยากจะมาเรียนรู้กับแกว่ารอบดวงตาเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเพอร์เฟกต์ได้มากขึ้นหรือว่าสวยได้มากขึ้นเพราะจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราดูทั้งหน้ามาก่อนนะเนอะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปโฟกัสจุดที่แคบลงแล้วก็โฟกัสมันจริงๆเนี่ยอย่างเช่นเลเซอร์ยกกระชับเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราอยู่กับเลเซอร์ยกกระชับหน้ามาหลายอย่างแต่รอบดวงตาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรายังไม่เคยเพราะงั้นจุดเริ่มต้นของหมอคือหมอผ่านจุดของที่ดูแลยกกระชับรอบหน้ามาเรียบร้อยแล้วหมอก็เลยอยากจะมาโฟกัสว่าถ้าเราอยากตาสวยและยกกระชับรอบดวงตาเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อแล้วคุณหมอลวงข้าวแกมีความสเปเชียลเรื่องนี้พอดีเพราะฉะนั้นหมอเลยตัดสินใจว่านี่คือจุด move on ของหมอที่จะก้าวข้ามไปอีกขั้นสำหรับตัวเองก็เลยตัดสินใจมาที่ Lovely Eye Team เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นการสั่งสมความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะเพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์รู้ลึกรู้จริงแล้วเราก็โฟกัสด้านนี้นะคะทำให้บทบาทของทั้งสองท่านนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มากประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลผิวรอบดวงตาค่ะคุณหมอบิวคะปัญหารอบดวงตาในปัจจุบันที่เราพบกันมีอะไรบ้างแล้วทำไมเราถึงจะต้องให้ความสำคัญกับผิวรอบดวงตาเป็นพิเศษคะก็ต้องบอกเลยว่าปัญหารอบดวงตานะคะจริงๆเป็นปัญหาที่เราจะเจอในวงการของเอสเตติกอันนี้อันดับแรกเลยอยู่แล้วซึ่งปัญหาก็จะมีหลายแบบค่ะทั้งเรื่องริ้วรอยอันที่1นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลายจากตัวกล้ามเนื้อหรือผิวหนังที่อ่อนแอลงนะคะอันที่2ก็คือในเรื่องของเม็ดสีใต้ตาค้ำโรคภูมิแพ้หรือความเป็นหลุมลงไปก็จะทำให้เห็นเป็นเงาของความคล้ำนะคะ
อันดับที่ 3 ก็คือในเรื่องของวอลลุ่มที่หายกระดูกที่ลอสที่หายไปก็จะทำให้ใต้ตาเป็นหลุมลึกลงไปนะคะรวมถึงในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของถุงใต้ตาก็จะเป็นในเรื่องของเส้นเอ็นลิกาเมนต์ที่หย่อนแล้วก็เสื่อมไปตามวัยอะค่ะก็จะทำให้เป็นปัญหาลึกลงไปอีกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณหมอพอเรามีปัญหารอบดวงตาเนี่ยบางคนมองไกลๆนะมองมาจะรู้สึกโทรมเนาะใช่รู้สึกแบบเหมือนอายุมากขึ้นนะคะซึ่งหลายคนก็โดยเฉพาะผู้หญิงเรานะคะก็ให้ความสนใจกับเรื่องผิวแล้วก็ริ้วรอยรอบดวงตามากๆเลยใช่เพราะว่าผิวตรงบริเวณนี้นะคะเป็นส่วนเซนเตอร์ของหน้าดังนั้นเวลาเราเจอใครครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าดวงตาเขาซึ่งเป็นตัวแสดงอารมณ์ด้วยแล้วก็เป็นจุดแรกที่คนจะมองเลยเวลาเจอกันก็จะเป็นจุดที่ต้องดูแลเยอะเพราะมันเป็นตัวที่จะบอกถึงวัยบอกถึงอารมณ์ทุกอย่างบางคนใต้ตาไปเร็วไม่ได้แสดงสีหน้าได้ตรงกับอารมณ์จริงๆก็เกิดขึ้นได้ค่ะจริงค่ะอันนี้นับว่าเป็นสิ่งสำคัญจริงๆค่ะคุณหมอหมิงคะเราจะมีวิธีการสังเกตได้อย่างไรนะคะว่าผิวรอบดวงตาของเราเริ่มหย่อนคล้อยหรือว่าอ่อนล้าแล้วคะโอเคครับคือจริงๆเนี่ยง่ายๆเลยคำว่าหย่อนคล้อยก็ตรงๆเลยนะครับนะสำหรับคนไข้เนี่ยที่เราโฟกัสที่รอบดวงตาคือเวลาเราส่องกระจกเนี่ยความหย่อนคล้อยนี่ก็ตรงตัวอย่างหนึ่งก็คือผิวคนไข้จะบอกว่ามาด้วยหนึ่งก็คือหมอคะตาพี่เนี่ยหนังตามันเริ่มดูหย่อนดูมันไม่ตึงเหมือนสมัยก่อนอันนี้คืออย่างที่1คือมาแบบตรงๆอย่างที่2มาแบบอ้อมๆหมอชั้นตาพี่อะเมื่อก่อนพี่อะมีตา2ชั้นแล้วอยู่ดีอะตอนนี้ชั้นตาพี่อะไม่ชัดแล้วมันเกิดจากความหย่อนคล้อยของชั้นเปลือกตาที่มันหย่อนคล้อยลงก็จะมาอย่างที่2อย่างที่3อันนี้ก็จะเป็นบริเวณใต้ตาทำไมพี่รู้สึกใต้ตามันตุงๆมันเหมือนมีถุงใต้ตาหรือว่าพี่รู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นเลยอ่ะมีคนทักพี่ว่าเหมือนแบบพี่อดนอนหรือว่าไม่ค่อยดูสดใสส่วนใหญ่คนไข้จะมาด้วยประโยคแบบทำธรรมชาติอย่างนี้เนอะมาด้วยอาการหลักๆแบบนี้ซึ่งสิ่งที่คุณหมอได้เล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ appearance นะซึ่งเราสามารถเห็นได้จากภายนอกซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นเองคนอื่นทักบ้างล่ะหรือแม้แต่กระทั่งเรามองกระจกเราสามารถเห็นได้ถูกต้องไหมคะเพราะว่าด้วยตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็แต่งหน้าอะไรพวกนี้เนอะแล้วยิ่งผู้หญิงเนี่ยบอกเลยว่าจะเห็นชัดมากกว่าผู้ชายนะเพราะว่า1เราต้องกรีดอายไลเนอร์ต้องมีการดึงหนังตาขึ้นแล้วกรีดเพราะงั้นการที่เราจะผู้หญิงเนี่ยจะมาด้วยเรื่องโฟกัสรอบดวงตาเนี่ยไม่แปลกเลยเพราะเราอยู่กับมันทุกวันจริงค่ะเพราะงั้นหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปเราจะสามารถสัมผัสได้เองว่าชั้นตาฉันเนี่ยเริ่มไม่ปกติแล้วผิวหนังด้านบนเริ่มหย่อนแล้วเฮ้ยทำไมใต้ตาฉันมันโบจังเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ทุกวันจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันทั้งจากสิ่งที่คนอื่นสังเกตรวมไปถึงเราสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยส่งผลต่อความรู้สึกของเราสะท้อนจากความรู้สึกแล้วก็ความมั่นใจในการใช้ชีวิตด้วยนะคะตรงนี้กิ๊บมองอย่างนั้นค่ะคุณหมอบิวคะ Lovely Eye Reborn โปรแกรมจริงๆแล้วคืออะไรแล้วก็มีหลักในการทำงานอย่างไรคะค่ะตัวโปรแกรมนี้นะคะเป็นโปรแกรมพิเศษของทาง Lovely Eye Clinic ที่ทางคุณหมอรวงข้าวได้พัฒนามาร่วมเกือบ10 ปีค่ะซึ่งเป็นลักษณะการใช้คลื่นนะคะ Radio Frequency หรือว่าเป็นคลื่นวิทยุที่เรารู้จักกันนะคะลงไปกระตุ้นชั้นผิวตั้งแต่ผิวชั้นบนลงไปเลยจนถึงผิวชั้นล่างเป็นลักษณะปล่อยคลื่นลงมาเป็นวงกลมนะคะซึ่งคลื่นตัวนี้จะเข้าไปกระตุ้นอิลาสตินแล้วก็คอลลาเจนของเราให้มีการปลดปล่อยคอลลาเจนมากขึ้นทำให้ตัวไขมันนะคะกระชับขึ้นด้วยชั้นตาชั้นผิวหนังก็จะมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้นดังนั้นนะคะหลังจากทำไปผลก็คือผิวตาของเราตั้งแต่ชั้นบนสุดจนถึงข้างล่างนะคะก็จะถูกกระตุ้นไปเลยทุกชั้นเลยค่ะโอ้โหอันนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับคนที่มีปัญหาคือสามารถช่วยในส่วนของการยกกระชับขนาดเดียวกันเนี่ยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นความหย่อนคล้อยเนี่ยหายไปริ้วรอยถุงใต้ตารอยตาดำหรือว่าหลุมผิวหนังตาชั้นบนที่หย่อนแก้ได้ครบเลยค่ะซึ่งตรงนี้เท่ากับว่าเราไม่ต้องผ่าตัดเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเทคนิคนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาพักฟื้นไม่ต้องการผ่าตัดหรือยังไม่พร้อมจะผ่าตัดด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะคะโปรแกรมนี้เหมาะมากๆเลยโอเคค่ะคุณหมอหมิงคะการยกกระชับรอบดวงตาด้วย Lovely Eye Reborn โปรแกรมนี้มีความแตกต่างจากการศัลยกรรมอย่างไรคะก็สำหรับตัว Lovely Eye Reborn โปรแกรมตัวนี้ใช่ไหมครับต่างจากศัลยกรรมตรงที่ว่าศัลยกรรมเนี่ย
มันคือการผ่าตัดเพราะฉะนั้นจะต้องมีเวลาพักฟื้น ค่ะ แต่ว่าตัวโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยไม่ต้องมีการพักฟื้น ค่ะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติหลังทำได้เลย โอ้โหเยี่ยมเลย ก็คือ ค่ะ หลังทำเสร็จปุ๊บล้างหน้าทาครีมแต่งหน้า หรือว่าถ้ามีนัดกินข้าวกับเพื่อนตอนเย็น สามารถหลังทำเสร็จปั๊บแต่งหน้าแล้วก็สามารถไปกินข้าวกับเพื่อนต่อได้เลยสบายมากผลข้างเคียงแทบจะไม่มีน้อยมากๆครับ โอ้โห นี่คืออย่างที่หนึ่งก็คือเหมาะกับผู้ที่ยังไม่พร้อมจะผ่าตัด ค่ะ ไม่มีเวลาพักฟื้น ค่ะ สองก็คือเหมาะกับผู้ที่มีความหย่อนคล้อย ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีปัญหาถึงขั้นว่าเป็นการผ่าตัดเช่นกล้ามเนื้อตาอะไรอย่างเงี้ยครับนะตัวเนี้ยก็สามารถใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยยกกระชับก่อนได้ ค่ะ ส่วนอย่างที่3อันนี้เป็นคำถามที่เบสิคลี่มากเลยก็ ค่ะ อารมณ์ประมาณว่าคุณหมอครับไม่อยากผ่าตัดเลย ค่ะ ดูแลมาทั้งหน้าแล้ว เหลือรอบดวงตาพี่ไม่ใช่สายผ่าตัดเลยนะพี่สายธรรมชาติ ค่ะ พี่จะทำอะไรได้บ้าง ค่ะ โปรแกรมตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรอบดวงตาปีละ1 ครั้ง ค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นคอลลาเจนเพื่อไม่ให้มันหย่อนคล้อยนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เหมือนกันครับ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็น soft rejuvenation ถูกไหมคะ ใช่ครับ คือผิวรอบดวงตาของเรายังคงความกระชับแล้วก็สวยได้ภายใต้คอนเซปต์ของความเป็นตัวเรานั่นเอง แล้วก็ ค่ะ คือสิ่งที่คนไข้จะชอบมากๆในกลุ่มนี้คือเป็นธรรมชาติ นี่ไง อันนี้คือ ใช่คนไข้ สิ่งที่หลาย ๆ คนถามหานะ ใช่ ค่ะ ก็คือบางคนบอกว่าทำไปเนี่ยคนไม่ถึงขั้นทักนะ ค่ะ ว่าไปทำอะไรมาถึง ค่ะ ขั้นนั้น แต่คนจะดูว่าคนเขาจะคิดเองเลยว่าอย่างหมอเวลาดูเคสเนี่ยมันจะรู้สึกว่าคนไข้ดูเฮลตี้ขึ้น เวลาเรามา follow up กัน ค่ะ 2 เดือนหลังทำอย่างเงี้ยครับ ค่ะ คนไข้ดูเฮลตี้ขึ้น ค่ะ คนไข้ดูสุดลุกสดชื่นขึ้น อ่า สดใสขึ้นอย่างเงี้ย ค่ะ ครับจะมาในแนวด้านนี้มากกว่าอืม เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะคะ สวยอย่างเป็นธรรมชาติในสไตล์ของเราจริง ๆ ค่ะ คุณหมอบิวคะ Lovely Eye Reborn โปรแกรมนี้เหมาะกับใครบ้างคะ ตัวโปรแกรม Lovely Eye Reborn ตัวนี้นะคะ จริงๆ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหลักๆ ก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยหรือความกระชับรอบดวงตา ค่ะ ไม่ว่าจะตาบนหรือตาล่างนะคะ ค่ะ ถุงใต้ตาหนังตาหย่อนคล้อย หรือว่าบางท่านที่มีชั้นไขมันบริเวณเปลือกตาบนเยอะก็ช่วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะตัวนี้ค่ะก็คือจะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาพักฟื้น ค่ะ หรือว่ายังไม่อยากที่จะผ่าตัด ค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะในเคสที่ผ่าตัดแล้วต้องการ maintenance รักษาระดับให้ผิวนะคะ มีการกระตุ้นคอลลาเจนต่อไปยาวๆ จะได้สวยต่อเนื่องยาวๆหลังทำค่ะ หรือบางท่านยังไม่เกิดปัญหาค่ะ ยังเด็กอยู่ก็สามารถที่จะทำเพื่อเมนเทนให้เรายังดูสวยสดใส ดูดีไปตลอดเพื่อหลีกเลี่ยงการผ่าตัดก็ได้ค่ะ ค่ะ ครบทุกองศานะคะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพผิวรอบดวงตาค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอพอจะมีตัวอย่างนะคะของผู้ที่เข้ารับบริการนี้ทำแล้วเห็นผลชัดเจนมาเล่าให้พวกเราฟังบ้างไหมคะงั้นขอเริ่มจากคุณหมอบิวก่อนนะคะ ค่ะอย่างหมอเองนะคะก็จะมีเคสที่ว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงที่ว่าต้องออกสื่อ ค่ะ แล้วก็ต้องออกกล้องพบปะผู้คนเยอะนะคะหลายๆท่านก็จะมีปัญหารอบดวงตา ซึ่งเคสแบบนี้ก็จะไม่มีเวลาพักฟื้นเลย ค่ะ ต้องการสวยแบบธรรมชาติด้วยเพื่อไม่ ค่ะ ให้หน้าเราเปลี่ยนไปเยอะ ค่ะ ให้ดูสวยเหมือนดูสดชื่นขึ้นนะคะหมอก็เลยแนะนำตัวโปรแกรมนี้ไป หลังจากการทำนะคะ เวลาเขาไปออกสื่อหรือถ่ายรูปออกมา ก็ออกมาเป็นธรรมชาติดูไม่ออกเลย ค่ะ แต่จะดูสดชื่นขึ้น โดยเขาแจ้งว่าช่างแต่งหน้า โอ้ บอกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ อันเนี้ยก็เลยแบบว่าทำให้เขาแฮปปี้มาก ก็เลยมีการเมนเทนทำกับเคสเนี้ยอยู่ทุกๆปีเลย โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ส่วนคุณหมอหมิงล่ะคะ ของผมเนี่ยมีเคสหนึ่งเหมือนกันที่ก็คนไข้เนี่ยมีความไม่มั่นใจ ค่ะ แล้วก็คนไข้บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานขึ้นมาเป็น CEO ค่ะ แล้วต้องออกหน้ากล้อง ค่ะ ที่ไม่มั่นใจเลย ค่ะ กับรอบดวงตาตัวเองเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อะมีความหย่อนคล้อย ค่ะ แล้วก็ไม่สดใส ค่ะ แล้วพี่ยังไม่พร้อมผ่าตัด อ่า ครบคีย์เวิร์ดเลย ค่ะ หมอเลยโยนโปรแกรมตัวนี้ไปเลย ถือว่าตอบโจทย์ ใช่เพราะหมอเลยโยนโปรแกรมนี้เลยเพราะคีย์เวิร์ดมาครบเลย ค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บหลังจากทำไปเนี่ย2 เดือนตอนมา follow up ค่ะ สิ่งที่หมอเห็นคือสิ่งที่หมอได้รับเห็นคือหมอเนี่ยเขามาด้วยรอยยิ้มที่สดใสแปลว่าโอเคผลตอบรับเนี่ยตอบสนองได้ดีคนไข้ ค่ะ แฮปปี้ ค่ะ แล้วก็เอาคลิปที่ออกหน้ากล้องมาให้คุณหมอดูว่าเนี่ยดูพี่สิเนี่ยพี่ออกหน้ากล้องเนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้พี่มีความมั่นใจมากขึ้นพี่ชอบมากๆเลย ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเคสที่เราเนี่ยทำให้เหมือนกับว่า
เขามีเซลฟ์เอสตีม นี่ กับตัวเองมากขึ้น ค่ะ แล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้น ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาสบายใจเขา ค่ะ แฮปปี้กับตัวโปรแกรมนี้ แล้วก็ ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นเพื่อนกัน อ๋อ แล้วก็ ค่ะ ดูแลกันตลอดอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ค่ะ อืม จริงๆแล้วในเรื่องของสุขภาพผิวรอบดวงตาเนอะพอเราได้ดูแลปรนนิบัติให้เขาเนี่ยกลับมาคือเอาง่ายๆนะสามารถที่จะดูแล้วก็คือลดอายุวัยของเรานะคะขนาดเดียวกันก็คือเสริมสร้างความมั่นใจ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะทำให้ performance หรือว่าการทำงานของเราความมั่นใจตรงนี้ก็ปรากฏแล้วก็ฉายแสงออกมานะคะ คุณหมอบิวคะโปรแกรม Lovely Eye Reborn โปรแกรมนี้นะคะมีข้อดีอะไรบ้างในส่วนของการยกกระชับเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าน่าจะช่วยตรงนี้และยังมีข้อดีอื่นๆไหมคะ หลักๆนะคะก็จะแก้ปัญหาองค์รวมเลยของปัญหาผิวรอบดวงตา ค่ะ อย่างเช่นริ้วรอยถุงใต้ตา ผิวตาหย่อนคล้อย หรือชั้นไขมันที่อยู่บริเวณรอบดวงตานะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะหัตถการนี้นะคะ มีผลเนี่ยอยู่ได้นานมากๆเลยค่ะใน ค่ะ ระยะ นานแค่ไหน 1 อะ ถึง 2 ปีเลย นานมาก ใช่แล้ว แฮป กา ปี้ รทำ ถือว่า ก็ คุ้มเนอะ ใช้เวลาน้อยมากๆด้วยค่ะ ค่ะ สามารถมาทำแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จได้เลย ไม่ต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมพร้อมอะไรก่อนท โอ ำ เค นานด้วย ขอแอบสอบถามแทนหลายๆ คนได้ไหมคะ ระยะเวลาในการทำอะประมาณนานแค่ไหนคะจะได้ลางานถูก ประมาณรวมเวลาทุกอย่างนะคะ แปะยาชาทุกอย่างแล้วเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงไม่เกินนี้ค่ะ 1-2 ชั่วโมง ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว แต่อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ อยู่ได้เป็นปีโอ้โหอันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งจะอยู่ได้นานระดับปีหรือปีกว่าหรือ 2 ปี ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลส่วนบุคคลอันนี้ถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะ คุณหมอหมิงคะ Lovely Eye Reborn โปรแกรมขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร และถามแทนใจหลายๆ คนนะคะ เจ็บไหมคะ อย่างที่บอกเลยว่าไม่เจ็บเลย ดีใจ อันนี้ไม่ต้องกระซิบเลยตะโกนได้เลยครับว่าไม่เจ็บเลย ค่ะ อันนี้เป็นความกังวลของคนไข้หลาย ๆ คนเลย จริ เน ง อะ ค่ะ เวลาจะ จริง ทำ ค่ะ หัตถการ เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ คีย์เวิร์ดของโปรแกรมนี้คือไม่เจ็บนะ ดี อ มาก ย่างแรกคือไม่เจ็บ ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากเดี๋ยวผม ค่ะ จะขออนุญาตเป็นบรีฟเล่าให้ฟังเป็นสั้นๆ อยาก กัน รู้ นะ แล้วค่ะอยากรู้ โอ แล้ว เค ค่ะ ก็เนี่ยพอมาถึงคลินิกปั๊บบางคนเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อนเลย บางคนคุยแล้วทำแล้วก็สามารถทำได้เลย ค่ะ ก็มีการทายาชานิดนึง ค่ะ พอเป็นพิธี ค่ะ นะเพื่อให้อย่างน้อยทำแล้วสบายใจ ค่ะ แต่ตัวเลเซอร์เนี่ยจริงๆไม่ได้เจ็บมากอยู่แล้ว ค่ะ พอมียาชาแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้สบายมากยิ่งขึ้น อ่า อย่างที่สองเป็นคำถามที่คนไข้จะกังวลก็คือ พอเป็นเลเซอร์ที่ทำรอบดวงตา มันจะเป็นอันตรายต่อดวงตาไหม นี่อันนี้คำถามสำคัญ อันนี้คำสำคัญ ค่ะ หมอบอกเลยว่าตั้งแต่เราทำเคสมาเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาเลย ค่ะ นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยของตัวเลเซอร์ ค่ะ ซึ่งมันเป็นเลเซอร์ที่ทำเฉพาะรอบดวงตาอยู่แล้ว ค่ะ เพราะงั้นหนึ่ง ค่ะ ไม่ต้องห่วง ค่ะ อย่างที่สองตอนก่อนจะทำเนี่ยขั้นตอนนี้คนไข้อาจจะกลัวเล็กน้อย แต่หมอ ค่ะ จะค่อยๆคลายความกลัวจุดนี้ให้ฟัง ค่ะ ก็คือบางคนที่ไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์ ค่ะ ก่อนทำเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยหมอจะต้องเอาตัวอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เหมือนกับคล้ายๆคอนแทคเลนส์ อ่า ใส่เข้าไปในรอบดวงตา ค่ะ ก่อนที่จะท ค่ะ ำหรือเรียกว่าตัว eye shield ค่ะ เนี่ยครับนะคล้ายๆคอนแทคเลนส์ ค่ะ เพื่อป้องกันลูกตาเรา ค่ะ ไม่ให้เป็นอันตรายกับตัวเลเซอร์ ค่ะ ตรงเนี้ยคนไข้จะกลัว บางคนไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์ก็จะกลัวว่าเราเอาเนี่ยใส่เข้าไปที่ตาจะเจ็บไหมหรือจะอย่างนี้ไหม ขั้นตอนนี้ก็เลยบอกเลยว่าก่อนจะใส่อะไรเข้าไปในตาหมอจะมีการหยอดยาชาให้ด้วย ค่ะ เพราะฉะนั้นพอการหยอดยาชาเข้าไปที่ตาแล้วเนี่ยเราใส่อะไรเข้าไปที่ตาก็จะไม่เจ็บ ค่ะ และด้วยกรรมวิธีที่การใส่ของหมอเนี่ยก็จะมีวิธีการใส่ที่ต่อให้คนไข้จะกลัวหรือว่าจะไงก็ตาม เดี๋ยวหมอไงก็จะใส่เข้าไปให้คนไข้ได้ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำอันตรายใดต่อรอบดวงตา เพ ค่ะ ราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้คนไข้สบายใจได้ มีแค่ 2 จุดเลยก็คือ 1 คือเลเซอร์ตัวนี้ไม่เจ็บแน่นอน ค่ะ นะครับนะแต่สำหรับคนที่มีความเซนซิทีฟจริงๆจะขอใช้คำว่ารู้สึกอุ่น อ๋อ ๆ จิ๊บๆบางจุดบริเวณผิว ค่ะ บางๆแต่ไม่เคยมีเคสไหนใช้คำว่าเจ็บเลย อ่า แล้วก็อย่างที่ 2 เรื่องความปลอดภัย ค่ะ เรามีตัวใส่ที่ครอบดวงตาก่อนทำเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาแน่นอนครับ ค่ะเท่ากับว่า Lovely Eye Reborn โปรแกรมไม่ต้องผ่าตัด ไม่มีแผล ไม่เจ็บ ใช่ครับ ไม่ต้องพักฟื้น ใช่ พูดแบบนี้ถูกต้องไหม ถูก คะ ต้องครับเข้าคีย์เวิร์ดหมดเลย คุณหมอบิวคะ Lovely Eye Reborn โปรแกรมต้องทำกี่ครั้งถึงจะเห็นผลคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าโปรแกรมนี้นะคะสามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย โดยที่ระหว่างทำนะคะพอทำเสร็จ1ข้างอะสไตล์หมอเองหมอจะให้เทียบเลย ว้าว ให้คนไข้ลุกขึ้นมาดูเลยว่า ค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง เพราะว่าหลังทำทันทีเราจะเห็นผลประมาณ 10-20% เลยค่ะ โอ้ดีต่อใจ ใช่ ค่ะ จะได้เห็นกันไปชัดๆเทียบข้างต่อข้างไปเลย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินของเราจะถูกกระตุ้นไปเรื่อย อ่า ๆจะเห็นผลชัดที่สุดเลยในเดือนที่2 ค่ะ นะคะแต่ผลก็ยังออกฤทธิ์กระตุ้นต่อไปเรื่อยๆอีกจนถึงเดือนที่6กันเลย อ๋อเหรอคะ ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์อันนี้จะคงอยู่ได้นานประมาณไหนนะคะ โดยทั่วไปจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ปี ค่ะ ขึ้นกับแต่ละบุคคล ผิวของแต่ละบุคคล อายุการดูแลตัวเองด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างแต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นปีค่ะ ค่ะนั่นเท่ากับว่าการดูแลหลังจากนี้ก็จะเกิดขึ้นก็คือพอครบปีเราก็จะมามอนิเตอร์ ใช่ นะคะแล้วอาจจะมีการทำหัตถการนี้ต่อไปถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะโดยส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำให้ทำซ้ำทุก1ปีค่ะ อ๋อ โดยเฉลี่ย ค่ะ จำง่าย ๆ ทุก1ปีต่อ1ครั้งนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็จะประเมินเป็นเคสๆไป ค่ะ ถ้าอย่างบางเคสมีปัญหาเยอะ ค่ะ ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะขอซ้ำบ่อยหน่อย ปัญหาน้อยก็อาจจะห่างออกไปนิดนึงประมาณนี้ได้ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ คุณหมอมิงคะคุณหมอพอจะแนะนำนะคะ การดูแลตัวเองนะก่อนและหลังการทำ Lovely Eye Reborn Program ให้กับพวกเรานิดหนึ่งได้ไหมคะ ครับสำหรับการเตรียมตัวก่อนมาทำเนี่ย ค่ะ ก็บอกเลยว่าพอมันไม่ใช่การผ่าตัดเราก็ ค่ะ แทบจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมาย ค่ะ ขอให้มีใจกับกายพร้อมพูดง่ายๆคือ ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ ค่ะ ถ้าคืนนั้นมีปาร์ตี้อะไรอาจจะงดนิดนึง ค่ะ นะเตรียมใจให้เฟรชเตรียม ค่ะ กายให้เฟรชมาท ค่ะ ำส่วนเรื่องเกี่ยวกับ การทำหัตถการบางอย่างใช่ไหมถ้าเกิดเรา ครับ ไปทำมา อะไร ต้อง ก็ แจ้ง อาจจะแจ้งก่อนเผื่อว่า ค่ะ อาจจะต้องเว้นระยะนิดนึง แค่นั้นเองสำหรับการดูแลก่อนการทำ ใช่ครับ ค่ะ แล้วหลังการทำต้องเตรียมตัวอย่างไรคะ หลังการทำเนี่ยบอกเลยว่าเตรียมตัวรอสวยอย่างเดียว รอสวย อย่างเดียว เห็นไหม นะเพราะว่าคีย์เวิร์ดของเราก็คือไม่มีการพักฟื้นนะ ผล ค่ะ ข้างเคียงแทบจะน้อยมาก ค่ะ นะครับนะบางคนที่ผิวเซนซิทีฟอาจจะมีบวมแดงเล็กน้อย แต่อาการดังกล่าวเนี่ยหายภายใน 24-48 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าผลข้างเคียงน้อยมาก ค่ะ ๆ หลังทำใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยครับ นั่นเท่ากับว่าหลังจากที่เราทำแล้ว เราสามารถคือไปทำงานไปใช้ชีวิตอะไรได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ โอ้โห เยี่ยมอันนี้คือดีต่อใจและกิ๊บคิดว่าคนทำงานหลาย ๆ คนนะถูกใจเลยล่ะ ใช่เพราะว่าไม่ต้องพักฟื้น ค่ะ ใช่ครับ ค่ะ และที่สำคัญดูเป็นธรรมชาติเนาะ ถูก พอเดินออกไป ต้อง ก็สวยแบบธรรมชาติ ใช่ครับ คุณหมอบิวคะสำหรับผู้ที่เคยทำศัลยกรรมตา 2 ชั้นมาแล้วสำหรับโปรแกรมนี้สามารถช่วยเมนเทนได้ไหมคะ ค่ะจริงๆ แนะนำเลยนะคะว่าให้ทำตัวโปรแกรมนี้เข้าไปเลย ค่ะ เพราะว่ายังไงก็ตามนะคะพอเวลาผ่านไปผิวหนังของเรามันก็มีความเสื่อมเนาะ คอลลาเจนอิลาสตินเจอมลพิษเจออะไรต่างๆ เสื่อมลงไปเรื่อย ค่ะ ๆ สุดท้ายก็จะค่อยๆหย่อนลงมา อ๋อ ดังนั้นถ้า ค่ะ เราเมนเทนด้วยการใช้เครื่องตัวนี้นะคะ ได้ทุก1ปีเลย ระยะเวลาทำก็น้อยไม่ต้องพักฟื้นด้วย ค่ะ เราก็เลยจะสามารถว่าเลี่ยงการผ่าตัดอีกรอบหนึ่งไปได้เลย โอ้โห จะได้สวยเหมือนหลังการผ่าตัดได้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีมากๆนะสำหรับผู้ที่เคยทำศัลยกรรมตามาแล้ว จริงๆ เป็นการลดระยะการที่เราจะต้องไปทำการผ่าตัดแบบต่อเนื่องอีก เพราะว่า ใช่ โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวก็จบเลย ใช่ ค่ะ คุณหมอหมิงคะ ครับ อะไรคือปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพผิวรอบดวงตาที่ Lovely Eye Clinic คะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับทางเทคนิคของคุณหมอรวงข้าวของเรา ค่ะ ที่เราเนี่ยคิดค้นมาและด้วยประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง ค่ะ ทำให้คนไข้ของเราเนี่ยมีความมั่นใจ ค่ะ เพราะเนื่องจากบริเวณรอบดวงตาหรือว่าลูกตาเราเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟ ค่ะ และคนไข้ค่อนข้างจะกังวล เราก็เลยอยากให้คนไข้มีความมั่นใจว่าทีมแพทย์ของเราเนี่ยมีเทคนิคแล้วก็มีประสบการณ์ที่มากเพียงพอที่จะทำให้คนไข้ของเราเนี่ยมีความมั่นใจว่ามาหาเราเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องรอบดวงตาเนี่ยเราคือแน่นอน ค่ะ ครับ นั่น ผม เท่ากับว่าทาง Lovely Eye นับว่าเป็นเชี่ยวชาญนะเฉพาะด้านเลย เฉพาะทางเลยในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวรอบดวงตา และนี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้โปรแกรม Lovely Eye Reborn โปรแกรมนี้เป็นที่นิยมในปัจจุบันค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับผู้คนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพผิวรอบดวงตา Lovely Eye Reborn โปรแกรมนับเป็นทางเลือกสู่ทางออกสำหรับคนที่มีปัญหารอบดวงตานี้นะคะที่สำคัญไม่เจ็บตัวแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะการดูแลสุขภาพผิวรอบดวงตาของเรานั้น ใช่ว่าจะให้แค่เรื่องความสวยงามแต่เพียงอย่างเดียว จริงๆแล้วสามารถ
ส่งพลังนะ เป็นความสวยจากภายในที่ส่งพลังถึงภายนอกทำให้เรามั่นใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ทั้งนี้ต้องขอบคุณนะคะ คุณหมอบิวแล้วก็คุณหมอหมิงมากๆนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันแล้วก็ให้ความรู้มากมายกับพวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ Lovely Eye Reborn Program เป็นโปรแกรมยกกระชับผิวรอบดวงตาที่ออกแบบมาโดยคุณหมอรวงข้าวตั้งแต่ปี 2558 เพื่อดูแลผิวรอบดวงตาที่หย่อนคล้อย มีริ้วรอยและใต้ตาที่หมองคล้ำ โดยไม่ต้องสัญญกรรม ไม่ต้องพักฟื้น แต่ผลลัพธ์ชัดเจนLovely Eye Reborn โปรแกรมนวัตกรรมดูแลผิวรอบดวงตาคืนความสดใสรอบดวงตาโดยไม่ต้องผ่าตัดเพราะผิวรอบดวงตาที่ดูสุขภาพดีคือความมั่นใจที่ทุกคนสัมผัสได้